ชุดดิไลฟ์ปะนะ ไม่รู้ว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่าทำไงอะวันนี้ลงอ๋อนี่เลยโอเค เราทำอะไร เรามาโรงเรียนเก่าเขาครับ บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร โรงเรียน Prince เพื่อที่จะมาตามหาลูกชิ้นนั่นเอง ลูกชิ้นเจ้าเก่าแก่ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปที่เดิมของเขาไงซึ่งอยู่หลังโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปแล้ว เมื่อกี้ถามรปภแล้ว ถามรปภ แล้วรปภบอกว่า อ๋อเขาย้ายไปตรงนู้นครับไหน จะบอกว่าเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมาก ที่เชียงใหม่นะโหสุดๆอ่ะเดี๋ยวดูเถอะ คือถ้ามาเชียงใหม่คือยังไงก็ต้องกินนะวันนี้เราก็เลยโฉบมากิน มาซื้อสักไม้หนึ่ง ลูกชิ้นทอด ใช่เป็นลูกชิ้นทอด รถติดเหมือนกัน แต่ไม่รู้นะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เรามาไกลนะ นี่ครึ่งชั่วโมงเลยนะ เรามาจากกรุงเทพเลยนะครับ เพื่อมากินลูกชิ้น นายถามว่าคนเยอะไหมเอาเป็นว่าไม่เห็นเขาเลย เขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ ใช่เขาหายไปทั้งลูกเลยครับ เนี่ยต้องใส่ นะ ต้องใส่ที่ดักฝุ่นไม่งั้น ที่ดับฝุ่น ตาบวมอีกมีที่วางไหมเนี่ยเอาไม่ได้ มีหน่อยไปซื้อลูกชิ้น แต่ว่าตอนนี้รถติด โอ้โห ดูสีกระโปรงดิ แต่แซวน้อง ไม่สวยดี สดใสดีอ่ะ จริงแต่บอกว่าแบบกระโปรงเขาสีน้ำเงินแบบน้ำเงินมากเลยอ่ะ เงิน ดีนะที่ไม่มีเรียนวันเสาร์ไม่ดีนะที่ไม่มีเรียนวันอาทิตย์ อะไร สีน้ำเงินเป็นสีอะไรกินนี่ อ๋อ เย็นไหมคะ ยกเว้น ร้อนมากค่ะโรงเรียนเลิกพอดีเลย ใช่โหคนลุมแน่นอน ลุมลูกชิ้นอ่ะ ลุมลูกชิ้น เขาบอกว่ามันจะเป็นปั๊มเก่า เป็นสังกะสีสีส้มตื่นเต้นอ่ะจะเจอไหมเนี่ย นี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ใช่ คือจำได้ว่าเรามากินคือตอนที่ ตอนนั้นที่ขับจี๊ปมา ประมาณ3 ปี ใช่ แล้วอะ ไม่ได้ขับจี๊ปมาเรานั่งเครื่องมา ไม่ใช่ขับจี๊ปมาซื้อ เขาวิ่งลงไปซื้ออยู่จำได้ จริงเหรอทำไมเขารู้สึกเหมือนแบบ3 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เซฟไลฟ์ด้วย มิชชั่นของเราคือการตามล่าลูกชิ้น ใช่ครับ ใครอยู่เชียงใหม่นะ ลองนะ หน้าลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียนปิ้นเมื่อก่อนจะเป็นหลังโรงเรียนตอนนี้คนย้ายละ มีอะไรอร่อยอีกไหม แนะนำหน่อยเชียงใหม่มีอะไรอร่อยครับ มีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไหมคะ หรือว่าแบบร้านขนม หรือว่าร้านอาหารที่เราแบบต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกลางวันเราไปกินอาหารเมืองอะ โอ้อร่อย ร้านนั้นอร่อยมากเลย อร่อยเลย ชื่ออะไรนะ ชื่อกัน กองคำกองคำมั้งกองค ไม่รู้ ำโอ้ย เหนือมาก เหนือแต่ผู้สีน้ำเงินดีจังเลย ไหนปั๊ม นี่ เก่า ปะนี่ปะลุ่มๆเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่อ่ะ เขาบอกว่าปั๊มเก่าอ่ะปั๊มเก่า ปั๊มเก่า มีแต่ร้านขายยาเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่เนี่ยลุ่ม นี่เปล่านี่นะนี่ไง ๆไหนพี่จำได้เลยเหรอ นี่ไงลุงเนี่ยใช่แล้ว จอดตรงนี้ได้ปะวะ เย้มีคนบอกว่าลาบปังเกอร์เปคืออะไรข้าวซอยเน็ตฟิก จริงปะเนี่ยข้าวซอยเน็ตฟิกอะไรอ่ะ ดีอะไปแล้วนะ นี่จะไปคนเดียวใช่ไหม ใช่เฝ้ารถด้วย ไม่รู้จอดได้ป่ะ
อ้าวจอดได้ไหมเนี่ย ไปละคุณเขา เราต้องกิน ไหนมีใครแนะนำอะไรอีกไหมคะ ว่าต้องกินร้านอะไร เอาอย่าตีกัน โอเค ไหน no we are in Chiang Mai right now we're not in Bangkok นะคะอ๋อจริงๆมีร้านก๋วยจั๊บร้านหนึ่งที่แบบอยากกินมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอร่อยมากแต่ว่าทริปนี้คงยังไม่ได้กินยังไม่ได้แวะกินนะคะต้องให้พี่หมามาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าก็จำไม่ได้ซุกี้ช้างเผือกเหรอมาแล้วลูกชิ้นเทพ ใช่ พี่ทำไมซื้อมาเยอะอย่างเงี้ย ก็ซื้อเดี๋ยวของพ่อกับแม่เมี่ยงด้วยไง อ๋อโอเค ซื้อไปฝากเขา แต่เดี๋ยว6 โมงเราก็ต้องไปกินข้าวเหมือนกันนะ ใช่ ดีใจ Mission clear everyone เย้ จิ้มให้ดูเลยนี่นะฮะ โอ้โหไข่โฟมันร้อนมาก คือน้ำลายเลยอ่ะ อันนี้คือที่สุดเลยนะเอาจริง ที่สุด คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่ได้แซ่บอะมันหวานเนาะแต่มันอร่อยมัน กลับบ้านยังไงครับ กล่อมมาก ใช่ เอ้ากลับบ้านไง เปิดแมปก่อน ที่ไลฟ์ โอ้ อยู่ โหโชว์จิ้มโชว์เลยบี เดี๋ยวนะ ไงเหมือนเดิมไหม ดี มาจีป้อน this is the best คือมันหวานนะมันเผ็ดนะ แต่ว่าคือแบบมันเหนียวแบบยำอร่อยมาก น้ำซอสอร่อย ต้องมากินนะนี่ไง คือร้านอยู่ตรงนี้นะคะ คือแบบ เนี่ยล่มๆเนี่ยจะเป็นคุณลุงเนาะขาย แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียน เรียนปริ้น เลย อร่อยมาก อร่อยตายไปเลยอ่ะ แค่นี้แหละ น้ำตาจะไหล เราจะไลฟ์แค่นี้แหละ ฮะไลฟ์บอกแค่นี้แหละใครที่อยู่เชียงใหม่อ่ะก็เทพแบบอยู่หน้าโรงเรียนปริ้นร้อน อร่อยมาก อร่อยมาก กินละ บ๊ายบาย ไปละบ๊ายบาย You're